วันนี้เราจะพาทุกคนไปวางอวนนะครับวางอวนทวงนะครับนี่ครับนี่อวนครับทวงปลาครับดูบรรยากาศบ่อม้านะครับแล้วก็บ่อม้าจะพาไปวางอวนกันวางอวนกันนะครับวันนี้นี่ครับบรรยากาศนี่เป็นส่วนของท้ายม้านะครับเขาเรียกท้ายม้านี่ครับจากท้ายม้าก็ไปหน้าแล้วก็หลังม้าออกด้วยครับหน้าเว้นบรรยากาศของท้ายม้านะครับหลังเว้นครับไม่ได้ก็ไปเลยอย่าสมอเรียบร้อยครับเรียบร้อยใหญ่เนี่ยเอามาสิแคทเหมือน
ตัวอ้างมาเมื่อกี้ตัวเดียวกันเหมือนกันเดี๋ยวครับเดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่งเรามาสาวกันนะครับมาดูจะได้ปลาหรือเปล่านี่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทุ่มครึ่งนะครับพระอาทิตย์ตกน้ำพอดีเลย มีเจ๊กิ๊บไว้อยู่ในอย่า โอเคครับดูเลยครับประตูกังนะครับปุ๊บเลยครับตัวแรกครับปัดตุกกังปัดตุกกังโอ้แล้วแป้นครับทำตาเลยนะได้อีกหนึ่งตัวแป้นครับปูครับปูมาหนึ่งตัวปูมาปูม้าไซส์ใหญ่นะครับปูม้าไซส์สวยหมดหนึ่งพื้นนะครับหนึ่งหอหมดไปแล้วหนึ่งหอผลงานที่ได้หนึ่งหอตา4 นิ้วได้ปลาทุกกังตัวหนึ่งนี่ครับปลาทุกกังปูม้า1 ตัวปลาแป้น2 ตัวเหยียบไปแล้วฟองกับไปไหนนี่มาเยอะ จะเอาหัวใหม่แล้วครับมาแล้วปลากรอ แล้ว แล้วปลากรอแล้วครับมาแล้วครับ không cả cứ nhận cho này đâu cho tất nhiên mất hết rồi ปลากรอครับปลาสีกุล không đây đi bên nam sắp đất đó น้ำไม่ค่อยดี
ปลาเกล้าอีกนิดตัว กันนะเอ๊ะตาเรียกติ๊กนะว่าจะเรียกเสร็จแล้วสาววนเสร็จแล้วนะครับผลงานที่ได้พอได้กับข้าวครับนี่ครับผลงานที่ได้นี่ได้ปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งนี่ครับปลาทุกังเรียกปลาทุกังครับสำหรับคลิปนี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ